รงงานเด็กในประเทศไทยเป็นปัญหาที่มีความซับซ้อนสภาพการทำงานของเด็กจำนวนมากเป็นอันตรายต่อสุขภาพเด็กบางคนถูกจ้างอย่างผิดกฎหมายและทำงานอยู่ในสถานที่ซ่อนเร้นแม้ว่าเด็กไทยเกือบทั้งหมดได้เข้าสู่ระบบโรงเรียนตามนโยบายการศึกษาภาคบังคับแต่ก็มีเด็กจำนวนไม่น้อยที่ต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยและงานที่เด็กทำนั้นเข้าข่ายการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายตามคำนิยามของอนุสัญญาแรงงานระหว่างประเทศฉบับที่ 182 ในขณะเดียวกันแรงงานเด็กต่างชาติก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเด็กเหล่านี้ประสบปัญหาการเข้าถึงบริการด้านการศึกษาและบริการด้านอื่นๆจึงอยู่ในสภาพเปราะบางต่อการถูกเอารัดเอาเปรียบด้านแรงงานองค์การแรงงานระหว่างประเทศได้ร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆดำเนินโครงการเพื่อขจัดปัญหาแรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายในประเทศไทยภาพยนตร์สารคดีนี้แสดงถึงรูปแบบการทำงานที่ได้ผลในการขจัดปัญหาในประเทศไทยตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมาใน 6 จังหวัดนำร่องได้แก่เชียงรายตากอุดรธานีสมุทรสาครสงขลาและปัตตานีและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเกิดการขยายผลไปทั่วประเทศบริการด้านการศึกษาเป็นยุทธศาสตร์หลักของโครงการจากประสบการณ์การดำเนินงานพบว่าหากเด็กได้รับการศึกษาก็จะมีความรู้และทักษะป้องกันตัวเองไม่ให้ตกเป็นแรงงานเด็กปัญหาก็คือทำอย่างไรให้เด็กสามารถเข้าถึงบริการนี้นโยบายการศึกษาภาคบังคับของประเทศไทยที่ให้เด็กได้เรียนฟรีนั้นน่าชื่นชมอย่างยิ่งและเป็นพื้นฐานสำคัญของการดำเนินยุทธศาสตร์โครงการเมื่อปี2548คณะรัฐมนตรีก็ได้พูดคุยกันเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็วางทิศทางหรือวางแนวทางว่าเราคงไม่สามารถจะเลือกที่รักมักที่ชังได้ว่าเฉพาะเด็กไทยมีบัตรประจำตัวประชาชนมีหลักฐานการเกิดเป็นเด็กไทยลูกหลานไทยให้เรียนหนังสือนอกนั้นให้โตตามยถากรรมเพราะสุดท้ายแล้วเราเชื่อว่าการจัดการศึกษานั้นมีประโยชน์ในเชิงบวกด้านเดียวนะครับแล้วก็จะทำให้เราสามารถอยู่กันได้อย่างสงบสุขด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่ายเด็กสามารถเข้าถึงการศึกษาได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการศึกษาภาคปกติในโรงเรียนหรือการศึกษานอกโรงเรียนการจัดการศึกษาเคลื่อนที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้เด็กสามารถเข้าถึงการศึกษาหมูป่ามันต้องอยู่ในป่าหรือเปล่านี่เราเป็นวิ่งอยู่สำหรับเด็กต่างชาติที่ไม่สามารถพูดภาษาไทยได้ก็จัดให้เรียนที่โรงเรียนเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่การเรียนภาคปกติในโรงเรียนทั่วไปนอกจากนี้ยังจัดการอบรมทักษะชีวิตโรงเรียนชุมชนบ้านสร้างแป้นได้ริเริ่มโครงการเพาะเห็ดเพื่อจำหน่ายให้นักเรียนได้ลองปฏิบัติจริงเพื่อแสดงให้เห็นว่างานที่ปลอดภัยก็สามารถสร้างรายได้ได้เช่นกันเพื่อให้เป็นทางเลือกของเด็กว่าอะไรบ้างที่เหมาะสมกับตัวเองและจะไม่นำปัญหามาสู่ตนเองไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับตัวเองในจังหวัดตากโรงเรียนบางแห่งได้ริเริ่มการสอน3 ภาษาคือไทยพม่าและอังกฤษ Today is Wednesday การเรียนการสอนที่เอื้อต่อการสื่อสารเช่นนี้ตอบสนองต่อบริบทของพื้นที่เป็นอย่างดีและทำให้เด็กมีแรงจูงใจที่จะเลิกทำงานและเข้ามาเรียนแทนไม่เพียงแต่เด็กเท่านั้นที่ได้รับบริการด้านการศึกษาครูก็ได้รับบริการนี้ด้วยเช่นกันครูชาวไทยได้มีโอกาสเรียนภาษาพม่าเพื่อการสื่อสารครูชาวพม่าก็ได้เรียนภาษาไทยนอกจากนี้ยังได้จัดให้มีการอบรมด้านอื่นๆพร้อมการติดตามผลการปฏิบัติหลังการฝึกอบรมเพื่อเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรด้านการศึกษาหลายๆท่านก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีสิทธิเด็กอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีเด็กต่างด้าวยังไงบ้างเนี่ยค่ะสถาบันการศึกษาต่างๆก็ได้แสดงความกระตือรือร้นและความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ร่วมพลังในการต่อสู้กับการใช้แรงงานเด็กของข้อมูลที่ได้จากการวิจัยเนี่ยเมื่อมีโอกาสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาโทนะคะจริงๆปริญญาตรีเองก็สอดแทรกด้วยนะคะก็ปรากฏในแผนการสอนแล้วก็เวลาเราไปอบรมนอกสถานศึกษาเนี่ยให้กับหน่วยงานต่างๆหรือมีโอกาสไปเข้าร่วมประชุมเนี่ยนะคะรวมทั้งสื่อมวลชนท้องถิ่นเนี่ยก็มาสัมภาษณ์
ตามชายฝั่งทะเลจังหวัดสงขลา ปัตตานีและสมุทรสาครมักพบแรงงานเด็กในภาคประมงและประมงต่อเนื่องด้วยความร่วมมือจากองค์กรภาคีเด็กที่อายุต่ำกว่าเกณฑ์อายุขั้นต่ำในการทำงานตามกฎหมายได้รับการระบุตัวช่วยเหลือให้ออกจากงานและส่งเข้าเรียนทั้งนายจ้างและเด็กที่อายุถึงเกณฑ์ที่กฎหมายอนุญาตให้ทำงานได้ก็ได้รับการฝึกอบรมเพื่อปรับปรุงสภาพการทำงานให้ถูกต้องตามหลักชีวอนามัยและความปลอดภัยในการทำงานถุงอย่างปกติแล้วคัดเลือกเปล่าก็ไม่ช่วยใส่ถุงรองเท้าบูทอะไรก็ไม่ค่อยใส่ก็อยู่แบบธรรมชาติความคงทนความแน่นอนความยืนยาวในการอายุในการทำงานมันน้อยมากการเปลี่ยนแปลงก็คือก่อนหน้านั้นเขาไม่มีความรู้เลยโดยเฉพาะพรบการใช้แรงงานเป็นยังไงน้ำหนักที่ยกตัวอย่างน้ำหนักของผู้หญิงผู้ชายเท่าไหร่เกณฑ์ที่ไปดูคัดเลือกปลาเดี๋ยวนี้เขามีการใส่ถุงยางหรือว่าใส่รองเท้าบูทเป็นต้นครับในจังหวัดตากแรงงานข้ามชาติพร้อมครอบครัวรวมถึงเด็กๆทำงานและอาศัยอยู่ภายในแปลงเกษตรสภาพที่อยู่อาศัยและระบบสุขอนามัยเป็นปัญหาที่น่าห่วงใยการใช้สารเคมีปุ๋ยและยาฆ่าแมลงอย่างเข้มข้นก่อให้เกิดความเสี่ยงและอันตรายต่อสุขภาพอย่างต่อเนื่องดังนั้นเจ้าของไร่คนงานเจ้าหน้าที่อบต.และคนในชุมชนจึงได้ร่วมมือกันปรับปรุงสภาพที่อยู่อาศัยและสภาพการทำงานให้ดีขึ้นถ้ากลุ่มของเด็กเนี่ยผมว่ากลุ่มของเด็กเนี่ยเขาค่อนข้างจะแปรผันกับผู้ปกครองถ้ากลุ่มของผู้ปกครองเนี่ยมีความรู้แล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับการใช้หลักการใช้ที่ถูกต้องเนี่ยผมว่ากลุ่มเด็กไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่เยมินอองแรงงานข้ามชาติชาวพม่าในแปลงเกษตรได้รับการฝึกอบรมจนเป็นผู้นำกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขทำหน้าที่ดูแลสุขภาพอนามัยในชุมชนที่อาศัยอยู่นอกจากนี้ยังใช้เวลาว่างสอนหนังสือให้แก่เด็กๆในไร่อีกด้วยออสตอနေပြီးတော့တင်ပေးလိုက်တဲ့ဆေးဖြန်းတယ်ပေါ့နော်ဒီ medical poison ပိုင်ဆေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ရောဒီအဆိပ်သင့်ယောဂါဖြစ်မဲ့ဆိုရင်ก็เกิดการอบรมให้มีพสตคืออาสาสมัครสาธารณสุขแรงงานต่างด้าวคราวนี้เขาก็จะได้ความรู้ตรงนี้ไปวันนี้ไปดูแลในสังคมของพวกเขาในที่พักที่เขาอยู่มันก็เกิดการพัฒนาการที่ในสิ่งในเรื่องสาธารณสุขรอบตัวเขาดีขึ้นคือผลทางอ้อมที่ชาวไร่เจ้าของไร่ได้ก็คือคนงานสุขภาพแข็งแรงขึ้นไม่เจ็บป่วยการบูรณาการการทำงานระหว่างภาครัฐกับภาคส่วนอื่นๆช่วยให้ปัญหาการใช้แรงงานเด็กในระดับจังหวัดได้รับการแก้ไขอย่างครอบคลุมและมีเอกภาพมากขึ้นหน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายได้ร่วมมือกับเครือข่ายทีมสหวิชาชีพเข้าช่วยเหลือเด็กที่ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์และแรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายเมื่อได้ช่วยเหลือเด็กออกมาแล้วก็ให้บริการอื่นๆที่จำเป็นเช่นบริการด้านกฎหมายสุขภาพการให้คำปรึกษาและที่พักชั่วคราวเป็นต้นเราสามารถที่จะเข้าไปแก้ปัญหาผู้ที่ตกเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ได้จำนวนมากเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเด็กหรือแรงงานที่เป็นผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ชายเช่นในอุตสาหกรรมต่อเนื่องจากประมงทะเลและในเรือประมงประการแรกก็ดำเนินคดีนายจ้างส่วนสิทธิประโยชน์ที่เป็นเงินเป็นรายได้เป็นค่าล่วงเวลาค่าอะไรเหล่านี้เราก็ติดตามให้นายจ้างรับผิดชอบจ่ายเงินให้จนกระทั่งนายจ้างก็ต้องจ่ายเงินให้ตามที่กฎหมายกำหนดครับผมในบางจังหวัดนำร่องได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการจังหวัดเพื่อขจัดการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายและดำเนินการในรูปแบบทีมสหวิชาชีพเพื่อแก้ไขปัญหานี้วิสิทธิ์สิทธิสมบัตินายอำเภอแม่สายเป็นผู้หนึ่งที่บูรณาการการทำงานและใช้แนวทางทีมสหวิชาชีพคือจากส่วนราชการต่างๆในพื้นที่นะครับในรูปแบบของสหวิชาชีพนั่นก็ถือเป็นความสำคัญนะครับเนื่องจากว่าในการทำงานนั้นต้องมีการบูรณาการร่วมกันทุกหน่วยงานการแก้ไขปัญหาถึงจะพอจะคลี่คลายไปได้นะครับวิสิทธิ์พูดคุยกับเจ้าหน้าที่อบต.และผู้นำชุมชนอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้เครือข่ายระดับชุมชนจัดการแก้ไขปัญหาแรงงานเด็กทันทีที่พบหนูไปขายที่ขุนน้ำแล้วก็แม่สายหนูขายเม็ดทานตะวันมะม่วง
แล้วก็มันแก้วเชอร์รี่ แตงโม แล้วหนูไปขายเวลา 12 โมงถึงบ่าย 2 โมง แล้วตอนกลางคืนหนูก็ไปขายที่แม่สาย 12 โมงถึงตี 3 ค่ะไปโดนรังแกแล้วก็เคยโดนด่าค่ะ ยังไม่ได้ไปขายค่ะ เพราะมีเจ้าหน้าที่อบต.เขาห้าม การเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์การใช้แรงงานเด็กเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่การทำงานในรูปแบบทีมสหวิชาชีพก่อให้เกิดผลดี หน่วยงานราชการโรงเรียนและอาสาสมัครจากหลากหลายวิชาชีพร่วมมือกันเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์การใช้แรงงานเด็กในชุมชนของตนกรณีพบแรงงานเด็กก็จะช่วยเหลือและส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราได้มีความประสบผลสำเร็จพอสมควรทั้งในเรื่องของการบูรณาการระหว่างอาสาสมัครที่มาจากหลายหน่วยงานแล้วก็ได้รับความร่วมมือที่ดีนะคะจากหน่วยงานต้นสังกัดของอาสาสมัครเหล่านั้นแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงรายงานที่อยู่หลายภาคส่วนได้พอสมควรคนทั่วไปมักมีความเห็นที่แตกต่างกันว่าแรงงานเด็กคืออะไรฉะนั้นการสร้างความตระหนักรู้และความเข้าใจที่ชัดเจนจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งและจะก่อให้เกิดพลังทางสังคมที่จะช่วยต่อต้านการใช้แรงงานเด็กงานวันยุติแรงงานเด็กโลกจัดขึ้นทุกวันที่ 12 มิถุนายนของทุกปีเพื่อรณรงค์สร้างความตระหนักรู้แก่สาธารณชนเรื่องแรงงานเด็กในจังหวัดเชียงรายคณะครูโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ได้จัดทำหลักสูตรตะวันส่องแสงเพื่อสร้างความตระหนักรู้และความเข้าใจให้แก่นักเรียนป้องกันไม่ให้เด็กตกเป็นแรงงานก่อนวัยอันควรหลักสูตรนี้ได้นำไปขยายผลในโรงเรียนอื่นๆอีกด้วยช่วยกันหาความรู้เกี่ยวกับว่าสถานประกอบการอย่างไรที่เราจะเข้าไปแล้วจะปลอดภัยนะคะก็คือความปลอดภัยในสถานที่เขาจะไปทำงานช่วยกันวางแผนโดยเฉพาะเขาจะทำแผ่นพับในการรณรงค์ไปถึงร้านประกอบการต่างๆว่าคุณธรรมของผู้ประกอบการเป็นยังไงนะคะเขาก็จะเอาไปแจกการรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ยังเป็นยุทธวิธีในการสร้างจิตสำนึกและแสวงหาความร่วมมือจากภาคเอกชนให้ร่วมยุติการใช้แรงงานเด็กอีกด้วยที่น่าเป็นห่วงก็คือว่านายจ้างส่วนใหญ่ไม่มีความรู้ในเรื่องข้อกฎหมายว่าแรงงานอายุ 15-18 ปีถือว่าเป็นแรงงานเด็กดังนั้นลักษณะที่เราทำเป็นข้อกำหนดเนี่ยคือข้อกำหนดนี้ไม่ได้เป็นการที่เข้าไปจับผิดเขาแต่เป็นคู่มือที่จะให้เขาสามารถเอาคู่มือนี้ไปใช้ในการควบคุมดูแลแรงงานอย่างถูกต้องให้ความอยากคร่าวๆว่าตรงนี้ที่เขามาในเขตพื้นที่ชายแดนแรงงานข้ามชาติจำนวนมากได้ข้ามเขตแดนเข้ามายังประเทศไทยเพื่อหางานทำโดยมีความหวังถึงชีวิตที่ดีกว่าแรงงานเหล่านี้มักมาพร้อมครอบครัวและมาเป็นกลุ่มใหญ่โดยไม่มีเอกสารทางกฎหมายเมื่อเข้ามาแล้วก็มักอาศัยอยู่ด้วยกันและขยายชุมชนอย่างรวดเร็วในสถานการณ์ที่ซับซ้อนเช่นนี้การแก้ไขปัญหาแรงงานเด็กจะประสบผลได้ก็ต่อเมื่อแกนนำชุมชนได้รับการเสริมสร้างศักยภาพและชุมชนสามารถระดมความคิดในการจัดการแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเองในบางจังหวัดนำร่ององค์การแรงงานระหว่างประเทศได้ทำงานร่วมกับชุมชนเกษตรโดยผ่านทางองค์กรภาคประชาชนและสร้างเสริมศักยภาพให้ชุมชนสามารถขจัดการใช้แรงงานเด็กได้ด้วยตนเองเรื่องของผู้อพยพที่ข้ามมาในประเทศไทยซึ่งจากชีวิตที่อยู่ตั้งแต่วัยเด็กมันไม่ได้มากอย่างนี้ขณะเดียวกันเนี่ยพอมีงานวิจัยที่ทาง ILO ลงมาทำในพื้นที่ที่พูดถึงการใช้แรงงานเด็กในภาวะที่เลวร้ายในฐานะคนพื้นที่มีความรู้สึกว่ามันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นที่บ้านเราแล้วเราจะทำอย่างไรดีด้วยความเข้าใจและจิตสำนึกเจ้าของไร่แรงงานข้ามชาติอบต.และชาวบ้านในชุมชนร่วมมือกันเปิดไร่เปิดบ้านเปิดพื้นที่พัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนทั้งระบบนอกจากนี้ชุมชนยังได้ร่วมกันทำงานให้เด็กสามารถเข้าถึงการศึกษาภาคีหลายภาคส่วนได้ร่วมกันจัดตั้งและช่วยเหลือศูนย์การเรียนปราหิตา
ซึ่งเป็นสถานศึกษาสำหรับเด็กต่างชาติเพียงแห่งเดียวที่มีอยู่ในพื้นที่ห่างไกลแห่งนี้ด้วยความช่วยเหลือด้านวิชาการจากองค์การแรงงานระหว่างประเทศสมาชิกชุมชนแห่งนี้มีความตระหนักรู้เกี่ยวกับเรื่องแรงงานเด็กมากขึ้นและมีศักยภาพเพิ่มขึ้นในการปกป้องเด็กๆในชุมชนไม่ให้ตกเป็นแรงงานเด็กตัวอย่างที่ดีในการทำงานที่กล่าวมาแล้วข้างต้นเป็นเพียงจุดเริ่มของศตวรรษใหม่ไร้แรงงานเด็กในประเทศไทยเท่านั้นอย่างไรก็ตามยังมีความท้าทายรออยู่ข้างหน้าแผนเนี่ยมันตั้งต้นด้วยตัวอักษรที่อยู่ในเอกสารจะให้ประสบความสำเร็จเนี่ยตัวอักษรเหล่านั้นต้องออกมากระโดดออกมาจากไอ้เอกสารนั้นเนี่ยออกมาเป็นการปฏิบัติดาราเนี่ยคือกระทรวงแรงงานถ้าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ขึ้นอยู่กับดาราคนนี้แผนที่กระทรวงแรงงานได้เสนอนั้นก็ได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีและมอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการในการที่ดำเนินการแล้วก็ผลักดันให้แผนปฏิบัติการเหล่านี้สามารถดำเนินการเป็นรูปธรรมได้นะครับแต่ความสำเร็จทั้งหมดก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกระทรวงแรงงานและเจ้าหน้าที่ของกระทรวงแรงงานแต่เพียงฝ่ายเดียวก็ต้องขึ้นกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่บังคับใช้กฎหมายเจ้าที่ที่ลงโทษตามกรณีที่เกิดขึ้นจากความผิดในการละเมิดกฎหมายก็ดีแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้ปัญหานี้นะครับลดน้อยลงไปหรือหมดไปได้เนี่ยก็คือสังคมโดยทั่วไปโดยเฉพาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์นายจ้างผู้ประกอบการเท่าที่เห็นรัฐก็ทำเท่าที่รัฐทำได้แล้วนะคะทำได้ดีที่สุดแต่ที่น่าจะได้ผลสำเร็จมากก็คือภาคธุรกิจกับประชาสังคมการคุยกันเนี่ยก็เป็นการช่วยกันวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะปัญหาที่มาเกี่ยวข้องกับการที่จะต้องทำงานด้วยกัน cross border นะคะได้เป็นข้อตกลงบางประการร่วมกันว่าการทำงาน cross border นั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีอาศัยทั้งภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐช่วยกันทำแล้วก็ถ้าเราอาศัยข้อตกลงที่รัฐต่อรัฐทำไว้ระหว่างกันในเรื่องของ trafficking หรือการค้ามนุษย์อย่างเดียวคงจะไม่พอแต่จะต้องใช้อันนั้นเป็นแนวทางนะคะแล้วก็มาคุยกันในรายละเอียดภาคปฏิบัติ In Thailand, nobody can say that this will be easy, but we can see that tremendous steps forward have already been made, and I think that with the adoption of the National Policy and Plan of Action, assuming that the government follows through with resourcing for that and support for its active implementation, I think Thailand can certainly achieve that goal. องค์การแรงงานระหว่างประเทศมีความมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนภาคส่วนต่างๆในประเทศไทยและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารูปแบบการทำงานที่ได้จากประสบการณ์การทำงานใน6จังหวัดนำร่องจะเกิดการขยายผลไปทั่วประเทศด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่ายการขจัดการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายให้หมดไปจากประเทศไทยก็ไม่ไกลเกินเอื้อม